Welcome to the show. The rules of engagement are really quite simple. So if you can pull yourself away from Grindr for 2 seconds, listen up. คือพี่มาแต่งหญิงตอนเปิดร้านใช่ไหมแล้วตอนนั้นก็รู้สึกว่าเราแค่แต่งผู้หญิงแล้วเราสวยจังแค่นั้นน่ะแต่ทุกคนมันก็คิดไหมว่ากูแต่งผู้หญิงแล้วสวยจังยกเว้นอันเนี้ยใส่วิกแล้วไม่รอดอีกดอกมารู้จักตอนนั้นนะว่าอันนั้นคือแดรกนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ด้วยความที่เราชอบมั้งก็ศึกษาแบบไม่เรียกว่าศึกษาหรอกเขาเรียกมันซึมซับป่ะก็อยากรู้อะไรก็แบบหาก็อะไรอย่างเงี้ยร้านพี่เนี่ยมันเริ่มมาจากการเหมือนเป็นแบบว่า society แบบ LGBTQA+ and friend อะไรเงี้ยเริ่มจากปาร์ตี้อ่ะเหมือนแบบเป็นคอสตูมปาร์ตี้เริ่มจากอย่างเงี้ยพอมันเริ่มเบื่อเริ่มคนมันเริ่มซาซาอะไรเงี้ยพี่ตีลูกค้าตลาดใหม่พี่ตีลูกค้าตลาดที่แบบว่าคนไทยที่แบบว่ามันไม่ไปหลักสี่ลำไส้สี่อะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พยายามดูว่าเฮ้ยมันก็มีทางเลือกปะวะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเนี่ยได้แดรกมากคือทั้งดีเจอ่ะเหมือนดีเจดันนี่ที่เป็นไวท์ปาร์ตี้ตอนเนี้ยก็มาเปิดก็เป็นเพื่อนพี่มาเปิดที่นี่นะแล้วก็ไปได้ไวท์ปาร์ตี้ต่ออย่างเงี้ยคือคอนเนคชั่นล้วนๆเลยเหมือนกับว่าเฮ้ยมาทำนี่สนุกเพราะทุกอย่างที่เราทำอ่ะมันคือเรื่องสนุกถูกไหมเราอยู่กับการแบบความสนุกสนานอ่ะดนตรีเสียงเพลงแล้วก็เสียงกลหนวดอ่ะมันทำไมเมืองไทยอ่ะแปลกปะตุ๊ดไทยเนี่ยอยู่มานานแสนนานขนาดไหนตอนไหนแล้วนะเราไม่มี history เลยอ่ะไม่มีประวัติศาสตร์อะไรที่แบบว่าเราจะภาคภูมิใจเลยว่าเฮ้ยเนี่ยการเป็นตุ๊ดไทยมันแฮปปี้ขนาดเนี้ยถูกไหมอันนี้มันน่าเสียใจนะสีลมเนี่ยมันควรจะขลังไปถึงไหนตอนไหนแล้วน้ำแตกมากี่น้ำแล้วนึกออกปะอะไรตัดออกก็ตัดออกนะเว้ยเผื่อแม่ก็ดูอย่างงี้มีแดงมันยากขนาดไหนคือแบบมีแดงไม่ยากแดงไม่มีร้านประจำจ้าจริงมันเป็นชื่อไอจีเรามาก่อนเราชอบบียองเซ่มากเห็นปะแล้วก็มีเพลงดีว่าออกมาใช่ไหมแล้วฉันชื่อออมเก็ตไหมไอจีฉันก็เลยเป็นออมมาดีว่าเพราะนั้นแหละก็เลยใช้ชื่อนี้ซึ่งมันก็ไม่ได้เลวร้ายมันก็เกือบเป็นชื่อเราอะไรเงี้ยแล้วก็ดีมันก็เป็นเราแบบชื่อนี้คือคนในคณะก็เรียกเราชื่อนี้อยู่แล้วมาตลอดเพื่อนเราก็เรียกเราออมมาดีว่าตลอดอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบเราก็ไม่ต้องทำความคุ้นเคยกับมันมากอะไรเงี้ยคาแรคเตอร์เราก็เอาคาแรคเตอร์ที่เราเล่นละครนั่นแหละมาใช้เลยเพราะว่าเราชินหลังๆพอแต่งหญิงปั๊บเราเมาเลยอ่ะเราอยากเป็นแดนเซอร์เราอยากเป็นที่อะไรอย่างเงี้ยมาตั้งแต่แบบเด็กๆแล้วอ่ะแม่ก็ซัพพอร์ตอ่ะพอเข้ารายการได้แม่ก็ด่าบอกทำไมวิกน้อยเงินซื้อวิกให้อะไรอย่างเงี้ยแต่พอปีหนึ่งเราเล่นตอนปีหนึ่งเราออดิชั่นติดดีบ็อกอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็ได้งานที่แบบเต้นเราได้เงินอ่ะเต้นเราเล่นละครเราได้เงินอะไรอย่างเงี้ยมันก็พรูฟได้ว่าเราก็แบบทำได้เด้อมันไม่ได้แบบว่าเล่นๆชิวๆไปวันๆกูไม่ใช่คนอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งปัจจุบันแดกก็คือรายได้อีกทางหนึ่งที่เข้ามาก็ไม่นับว่าเป็นรายได้มั้งเพราะว่าเราไม่ใช่เรกูล่าเราไม่ใช่แร็กแบบเราไม่ใช่คนประจำที่ร้านอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาก็ไม่ได้ขาดคนขนาดนั้นเขาก็เอาวันไหนเขาขาดคนเขาก็จะเรียกเราอะไรอย่างเงี้ยเริ่มเป็นพร้อมรายการเลยอ่ะตอนนั้นคือแบบไม่คือเราทำละครเวทีพอเรียนจบปั๊บอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบในเมื่อเราเรียนละครแต่เรายังไม่เคยเราก็อยากมีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยมาจบที่ว่าทำละครตัวเองเหอะก็เลยทำมาเรื่องหนึ่งมันมีปัญหาว่าแบบมันไม่มีบทที่เราอยากเล่นน่ะคือเราชอบเล่นมิวสิคอลอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบก็เลยเขียนเองตอนนั้นมันมีเทศกาลละครกรุงเทพซึ่งมันจะแบบค่าที่ 2,000 อะไรอย่างเงี้ยเวลาเราขาดทุนเราก็ไม่เจ็บช้ำมากอะไรอย่างเงี้ยเราก็แค่ขาดทุนแค่แบบค่าชุดค่าวิกอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยทำเป็นโซโล่ตอนนั้นก็เล่นกับเพื่อนไปก็มีเปียโนตัวเดียวก็ชั่วโมงหนึ่ง ฉันจ้องมองเรือลำนั้นพยายามว่ายตามเรือลำนั้นไปอย่างนานแสนนานค่ะ แต่เรือลำนั้นก็ข้ามเคลื่อนไปอย่างมีมาตรฐานมาก แต่ดิฉันก็เหนื่อยไงครับฉันก็เริ่มจะว่ายตามไม่ค่อยทันแล้ว แต่มันก็ยังพุ่งต่อไปเรื่อยๆฉันก็พยายามจะว่ายตามเรือลำนั้นค่ะว่ายตามมันไปค่ะพยายามแหวกแล้วแต่ไม่ทันพยายามจะแซงแล้วเอาอีกไม่ทันแล้วก็เอาไม่ทันอีกแล้วค่ะพยายามได้ไม่ได้แต่เรือลำนั้นตกกระทันค่ะเรือลำนั้นพุ่งชนเข้ากับภูเขาน้ำแข็งค่ะ ตอนนี้เรื่องนี้ก็เล่นตามร้านเหล้าอ่ะก็แบบร้านไหนสนิทกันอย่างเงี้ยเราก็จะแบบขอเล่นวันหนึ่งได้ไหมอะไรเงี้ยไม่เอาค่าที่นะก็เล่นแล้วก็มันก็จะมีคนที่มาดูเราเล่นกับคนที่งงๆมาว่าเกิดที่อะไรขึ้นอะไรเงี้ยซึ่งปรากฏว่าคนตรงนั้นเขาก็เอนจอยนะเท่าที่เขาบอกเราเนาะใครจะด่าเราก็ช่างมันเถอะอะไรเงี้ย อันนี้คือเล่นเป็นแดกหรือว่าเป็นละคร เป็นละครแต่ก็พูดไปร้องเพลงไปอ่ะร้องไป9เพลงจริงๆก็มีเรื่องที่2ตอนนั้นทำมันเป็นวาระ40 ปี6 ตุลาพอดีอ่ะก็ทำเป็นก็เป็นแร็กนะก็แต่งหญิงเต้นระเบิดตีลังกาแหกทุดฤทธิ์แต่ว่าละครมันการเมืองตอนนั้นเพจน้องดังมีน้องอยู่ในละครฉันด้วยนะแล้วคือตอนนั้นพอเพจน้องดังแล้วเรารู้สึกว่าละครการเมืองหลังๆมันจะเป็นผู้ใหญ่ทำอ่ะแล้วมันเป็นเจเนเรชันเราอ่ะแบบเพจน้องแล้วก็เด็กรุ่นเราจำนวนมากที่อินน้องเนาะเราเข้าใจว่าผู้ใหญ่มากๆมันไม่อินเรากำลังพูดเรื่องการเมืองในแบบที่เจนเราจะพูดอ่ะเจนเรากำลังด่าอย่างเดียวแล้วเราไม่ต้องการสร้างผลประโยชน์ที่อะไรให้กับสังคมมากเท่าไหร่เพราะเรารู้อ่ะเพราะเราเติบโตมาในจุดที่แบบทำอะไรก็ไม่ได้วะเราก็แค่อยากจะพูดถึงให้คนรู้ว่ามันเป็นยังไงแต่เราเข้าใจในจุดว่าโมเมนต์ว่าเราออกไปทำมันเราไม่ใช่คนอย่างนั้นอะไรเงี้ยเราก็ทำในกรอบนั้นอะไรเงี้ยตอนนั้นวอเตอร์เกิร์ลกำลังดังโซฮอตชอบมากแล้วก็มีวันหนึ่งไปอ่านประวัติของวอเตอร์เกิร์ลแล้วก็ไม่รู้ว่านางอินสปายแบบเหมือนเราอาร์ติคนโปรดของพวกนางคือใครเบียร์เซ่ไป2-3 ปีต่อมาอีฟอาร์โรบอยออกมาอะไรเงี้ยแล้วก็อาร์ติเป็นของเบียร์เซ่นะครับอะไรแล้วก็ชื่อนี้คุ้นๆแล้วก็เซิร์ชทันทีเลยคือแบบความคิดอย่างนี้เลยอ่ะแล้วอยากข่าวอยากอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าแล้วแบบว่าอะไรเงี้ยคือแบบเพจขึ้นมาทันทีเลยคือแบบคือตัวเราเลยอ่ะเพราะว่าอีนี่มันดังแต่ว่ามันเลิศแต่มันแบบกล้าแสดงออกอะไรเงี้ยแบบมันไม่อายที่จะเป็นตัวเองอะไรเงี้ยมันกลายเป็นแบบว่าฉันรักที่จะเป็นตัวเองแล้วฉันจะเป็นคนดำจะชวนผิวสีเหมือนเราบอกติดอ่ะเราเห็นเราก็ทำตามอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนเป็นการซ้อมเวลาอัตโนมัตินะเพราะว่าเราทำตามแล้วเราก็ชอบแล้วเราก็บ้าเป็นแพชชั่นอ่ะตัวนี้ชื่ออัญชลียานามนามสกุลจันนวลตอนเด็กๆชื่อนพพรจันนวลแม่เป็นคนตั้งให้ชื่อนุกแล้วก็เปลี่ยนชื่อกล้องเพราะว่าเราอยากตัวอย่างมันจะมีหนังสือภาษาไทยอ่ะแล้วมันจะมีตัวละครที่แบบว่ามีก้านมีแก้วแล้วก็มีตัวโกงอ่ะที่ว่ามันไม่ใช่ตัวโกงไม่ใช่แบบเพื่อนที่ชอบเกเรอะไรเงี้ยตัวใหญ่ชื่อกล้องเป็นเด็กที่ไม่ใช่แบบเชิงป๊อปปูล่ามันเป็นแบบว่าเหมือนเชิงแบบว่าเป็นแก่นนะเป็นแบบว่าอะไรเงี้ยแต่เหมือนเป็นหัวโจกพักเพื่อนเป็นนู่นนี่นะแต่ว่าไม่ได้แบบว่าหัวหน้านะที่ไม่ได้แบบว่าเป็นลีดเดอร์อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าชอบแบบเอนเตอร์เทนเพื่อนตอนนั้นยังไม่รู้เลยว่าเป็นกระเทยพอมารู้ตัวเป็นกระเทยตอนที่มีเพื่อนมาจีบเป็นผู้หญิงที่ไปออกมาเหมือนแบบเด็กมันเล่นกันอะไรเงี้ยแบบเด็กเล่นแบบล้อกันเป็นแฟนอะไรอย่างเงี้ยแล้วคราวนี้ก็ลืมไปแล้วเราก็ไปชอบผู้ชายแล้วก็ไปชอบผู้ชายแล้วนิวเนี่ยมันก็ไปชอบผู้ชายคนเดียวกับเราไอ้เนี่ยผู้ชายอ่ะมันชอบผู้หญิงใช่ไหมล่ะ
มันก็ไม่ได้ชอบเราแล้วก็ร้องไห้แบบว่าตอนนั้นก็เริ่มแบบออกสาวตุ้งติ้งแบบว่าเริ่มมาแล้วเพราะว่าเราเริ่มคบเพื่อนผู้หญิงอะไรเงี้ยไม่เคยคิดว่าจะมาถึงจุดนี้เลยซ้ำตอนแบบเพราะว่าตอนเด็กๆอะอยากเป็นหางเครื่องวงอิเล็กโทรนเห็นเขาอยู่บนเวทีเราก็อยากอยู่บนเวทีจริงๆจริงๆแบบคือแบบเป็นความฝันสูงสุดเลยตอนนั้นในตอนนั้นแล้วเราก็แต่ตอนนี้เราอยู่บนเวทีคาบาเร่แล้วก็เป็นบิยอนเซ่ด้วยพอหลังๆพาช่วงนี้แม่ก็จอยแล้วก็หาเดรสฉันก็ใส่ชุดแม่ไปทำงานบ้างอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าฉันก็ไม่ได้มีชุดเยอะไงเพราะว่าทำละครมันก็มีอยู่ชุดเดียวป่าวะกูไม่ต้องมีชุดอะไรเยอะพอเข้ารายการกูก็เลยแบบเหนื่อยหน่อยเพราะว่าไม่มีอะไรเลยแต่แม่จอยมันก็มีช่วงที่แบบเหนื่อยแหละมันก็มีช่วงแบบอย่าแต่งหญิงนะลูกเดี๋ยวเขาว่าลูกเป็นตูดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็นั่งร้องไห้กันมามันก็ไม่ได้ขนาดนั้นแต่มันก็แบบว่าพอถึงจุดหนึ่งที่แม่ก็มั่นใจแล้วว่าอีสัตว์เป็นตูดเนี่ยก็แม่ก็ปล่อยEach day I live, I want to be a day to give the best of me. I'm only one, but not alone. My finest day is yet unknown. I broke my heart for every game.To taste the sweet, I face the pain. I rise and fall, yet through it all, this much remains. I want one moment in time. พี่ก็เจอจาก็ได้เจเซลมาในระหว่างทางอ่ะมันเนี่ยมาที่ร้านเนี่ยแหละเธอมันมีรายการเนี่ยแข่งอย่างเงี้ยได้อย่างเงี้ยหรออะไรวะอีทีนั่นแหละอีรายการทีนั่นแหละทีครับนั่นแหละนางก็โทรศัพท์เลยค่ะวันนั้นเลยคืนนั้นเลยพรุ่งนี้นางไปเชียงใหม่เลยแล้วนางก็ออดิชั่นแล้วมันก็ได้อีก2คนมาอีกแคนดี้กับมินตาฝนตกขี้หมูไหล เกิดจากการคอนเนคชั่นแบบ คนจังรีมาคบกันพี่ว่ามันเป็นพี่ถือว่ามันเป็นนี่นะพรหมลิขิตอ่ะมันเหมือนกับว่าคนแม่งแบบเยอะแยะวันหนึ่งเราเจอคนต้องเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบจะพัดจะผูมาแล้วแบบว่ามันเหมือนจูงมือกันไปแล้วแบบว่ามันก็ไปในทางเราชอบอะไรเหมือนกัน แล้วก็ไปในทางที่ทั้งที่มันแบบมือจะคนจะตบกันไหมวะนึกออกไหมมันควรจะเป็นแบบเพราะว่ามันทับเส้นกันหรือเปล่ามันแบบมันเป็นงานประเภทเดียวกันน่ะนึกออกไหมแต่มันกลายเป็นว่าแบบเฮ้ยไม่เพราะเหมือนกับว่าเราแบบเราเชื่อใจเขาเชื่อใจเรามาตั้งแต่แรกอ่ะนึกออกไหมเพราะแต่ก่อนน่ะมันลำบากจริงนะคนจะบุ๊กแรกเนี่ยไม่มีเลยนะเว้ยคือ no คือศูนย์เลยนะเนาะแบบว่าปากแห้งไม่เหรอค่ะไม่ต้องพูดถึงคนตาปลอมอ่ะเนี่ยหน้ากูจะไม่เสร็จแน่เลยวันนี้พี่ว่าตุ๊ดมากกว่าครึ่งประเทศอ่ะอยากทำในสิ่งที่ฉันทำอยู่แล้วกลายเป็นเราอ่ะพอเข้ามาถึงช่วงชีวิตจุดหนึ่งอ่ะเราไปทำงานกลางวันหรืออะไรก็ตามที่สังคมมันหล่อหลอมให้เราทำอย่างนี้แล้วทำให้ไอ้ความฝันตอนเด็กๆอันเนี้ยมันลืมมันหายไปนึกออกปะแล้วไปทำไอ้พวกที่แบบที่คิดว่ามันมั่นคงอ่ะมันใช้ชีวิตแต่มันไม่ได้แบบมันไม่ได้ living อ่ะนึกออกไหมถ้าไม่ได้ทำแดรกตอนนี้นะนึกไม่ออกเลยว่าจะทำอะไรเพราะว่าไม่เคยทำอะไรแล้วมีความสุขแบบเนี้ยเรารู้สึกเหมือนเป็นเด็กว่าแบบเหมือนเมื่อคืนง่ายๆเลยแต่งบอยลงไปโฮสเลยนะโฮสได้พาร์ทเดียวเท่านั้นอ่ะกูแต่งแดรกละวิ่งขึ้นมาแต่งหญิงละเพราะแบบเห็นแล้วมันคัดเรารู้สึกเหมือนตอนเด็กๆที่แบบอยากไปเล่นกับเพื่อนอ่ะซึ่งถ้าทุกวันมันเป็นแบบทุกคืนมันเป็นสนามเด็กเล่นแบบเนี้ยแล้วเราทำอย่างจริงจังแล้วเราแบบว่ามันมีโอกาสไปได้ต่อแล้วมันมากกว่านั้นคือเราสร้างให้คนอื่นได้ด้วยคือมันมีคุณค่าอาชีพนี้เป็นอาชีพใหม่ในเมืองไทยหลายๆคนสร้างอาชีพขึ้นมาจริงจังโดยที่เราเป็นส่วนหนึ่งในนั้นเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าถ้าไม่เป็นแรกจะเป็นอะไรพี่จะตอบว่าก็เป็นแรกอะค่ะ นึกไม่ออกเลยมันถูกทางเรามากจริง
อัญชลีอ่ะนางจะแบบนางเป็นคนสมถะที่จะแบบไม่ค่อยสนใจไม่ค่อยใครอะไรแบบใช้ชีวิตกลางวันที่แบบว่าแต่งตัวตามสบายธรรมชาติอะไรเงี้ยใส่รองเท้าช้างดาวมันจะแตกต่างกับอัญชลีอีกแบบหนึ่งเลยเพราะว่าอัญชลีเขาจะแบบว่าแต่งหน้าสวยๆอยู่ในสังคมแล้วก็แบบว่าเพ่ห้าไปแบบผู้หญิงสังคมแบบเพ่ห้าไปอยู่มีเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เฟเบรัสอะไรคอปูล่าสวยงามก็คือมองอนาคตไว้ว่าแบบอยากเป็นนักแสดงอยากมีงานแบบแสดงอะไรอย่างเงี้ยอยากแบบเข้าโครงการนะตอนเนี้ยนั่นแหละก็แบบอยากจะประสบความสำเร็จในเรื่องการบันเทิงอยากมีชื่อเสียง เราคิดว่าสิ่งที่ทำอยู่มันแบบมันใกล้ถึงฝั่งแค่ไหน ยังอ่ะก็คือ on the way อ่ะตอนเนี้ยมันไม่ใช่อุปสรรคเพราะว่าคนที่เขาประสบความสำเร็จที่เป็นเพศสภาพอย่างเนี้ยมันก็มีระเบิร์นคอปปอยตรีชดามิชชันนีเวิร์ดเขายังไม่ชาญเลยมันไม่เป็นปัญหาเรื่องกับการทำงานเพราะว่าการทำงานมันก็ใช้ฝีมือในการทำงานมันไม่ได้ใช้เพศอ่ะ คนเราที่มันไม่ใช่แบบพี่น้องใส่เลือดเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยคือเราสามารถแบบเลือกครอบครัวเองได้แล้วถ้ามันเกิดขึ้นเองจริงๆอ่ะมันจึ้งมากค่ะอันนี้เป็นเรื่องที่พี่ประทับใจแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเรามีอีกครอบครัวนึงที่แบบว่าน่ารักแล้วเราแบบรักและไว้ใจอ่ะนึกออกไหมแล้วเราก็แบบว่าทำเรื่องที่เราชอบด้วยกันอ่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้แอนเจลี่กำลังอยู่ในขั้นตอน บวชค่ะ ในตัวโชว์นะคะ บอกได้เลยว่าตอนนี้ลงทุนมากๆจริงสุดๆใช่ค่ะแล้วก็ส่งแชมป์ผมโลกมาทำให้เลยนะปังแน่นอนค่ะไม่ต้องกลัวน างลงทุนโกนผมนะจ๊ะโกนจริงเลยคือแบบอะไรขนาดนั้นนะ เปรี้ยวๆเพชร แค่นี้พอละโกนแค่นี้พอละ ผมยังไงเดี๋ยวมันก็ยาวมาใหม่เพราะว่ามันเป็นแค่สิ่งภายนอกเนาะเราก็ไม่ซีเลยเราก็ไม่ได้ห่วงเรื่องผมเลยเพราะว่าในการทำงานหนูก็ใส่วีหมดเราสูญเสียครอบครัวเพราะว่าเราออกจากบ้านแล้วก็เรามาตามหาความฝันของตัวเองอ่ะบางทีเรารู้สึกว่าเราเป็นเหมือนคนเห็นแก่ตัวอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ทำเพื่อตัวเองอ่ะถ้าเกิดเราไม่ทำเองอ่ะแล้วใครจะทำให้เราอ่ะเราพึ่งอะไรครอบครัวไปได้ปะสำหรับเรานะแค่เราคนเดียวอ่ะเพราะว่าบ้านเราไม่ใช่คนมีเงินแล้วก็เขาก็ต้องทำมาหากินเพื่อที่จะแบบเลี้ยงดูครอบครัวอะไรเงี้ยแล้วเราออกมาทำงานอย่างเงี้ยมันเป็นการช่วยเหลือเขาทางหนึ่งก็คือเรามาช่วยเหลือตัวเองแล้วพอออกมาปุ๊บ
ก็รู้สึกว่าโลกมันไม่แฟร์อีกไม่รู้ว่าด้วยความที่เราเป็นกระเทยอ่ะทำไมเราต้องทำให้เราเหมือนแบบเป็นตัวประหลาดทำไมเราไม่ใช่คนเหรอคือแบบบางทีเราก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งเราก็อยากมีความสุขเราก็อยากเป็นได้ในสิ่งที่คนอื่นเขาทำกันเราก็อยากมีความสบายใจโล่งอกอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกเหมือนเป็นชนชั้นที่สองอะไม่รู้ดิมันน่าเศร้าบางทีเราไม่อยากอยู่เนี่ยแต่ว่าเราก็ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะต้องทำยังไงอยากจะออกไปอยู่ในน้ำแสนนายฝันไม่เคยคลายอยากเห็นอ่อนกายแนบสายวับวาวผู้คนคนหนึ่งจะต้องเข้าใจและไม่รู้เฝ้าบังคับและคอยหาพวกเราสาวน้ำย่อยแต่น้ำยังอยากมีเป็นเดิม การที่ผู้ชายอายุ34คนหนึ่งใส่รองเท้าส้นสูงติดขนตาปลอม แต่งหน้าแล้วใส่ชุดอย่างเงี้ยใส่สะโพกปลอม แล้วยังหาเงินเลี้ยงชีพได้อ่ะมันก็แฮปปี้นะมันก็มิราเคิลนะบนท้องทะเลทุ่มเทฝันไฟอยู่ในโลกนา I'm a girl, and by me that's only great. I am proud that my silhouette is curvy, that I walk with a sweet and girlish gait, with my hips kind of swivelly and swervy. I adore being dressed in something frilly. When my date comes to get me at my place, out I go with my Joe or John or Billy, like a filly who is ready at the race. When I have a brand new hairdo with my eyes